เฮ้ยแม่งกล้าพูดว่าแบบเราจะประสบความสำเร็จเราจะเป็นตำนานเราจะไปต่างประเทศชอบการทำงานแบบเนี้ยใส่เต็มข้อเล่าเต็มแข้งอ่ะโอ้ตกใจจริงคือบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่เราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนมันมาหมดเลยโคตรเง่าสักหลาดเฮ้ยในหนึ่งชีวิตเราไม่คิดว่าเราจะแบบได้สิ่งนี้มาในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนไทยด้วยกันมันต้องซัพพอร์ตคนไทยครับพอได้ยินคำว่าฟิล์มกระจกเราไม่รู้ว่าคืออะไรคือฟิล์มกระจกเฟิร์สพูดครั้งแรกผมแบบฟิล์มกระจกคืออะไรไม่รู้จริงๆไม่มีความรู้เลย สมัยก่อนโลกมันยังไม่มีการถ่ายภาพซึ่งเป็นอินดัสทรีหรือคอมเมอร์เชียลเพราะฉะนั้นช่างภาพก็ต้องสร้างฟิล์มเองฟิล์มลักษณะของฟิล์มก็คือการที่แผ่นชนิดใสๆที่แสงมันผ่านทะลุได้ในยุคนั้นกระจกก็คงเป็นอะไรที่มันสะท้อนได้ง่ายสุดเพราะว่าแผ่นพลาสติกหรือเซลลูลอยด์ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้โลกไม่แต่กระจกก็เป็นของแพงเพราะว่ามันคือการเล่นแร่แปรธาตุแบบแรกของโลกจริงๆความต้องการของผมอ่ะผมอยากเอาแบบครอบครัวไปถ่ายคือตอนแรกไม่ได้กะจะไปจีบว่าให้มันร่วมโปรเจกต์นี้พอคุยแล้วมันหลายๆอย่างมันคอนเนคกันความคิดไอเดียความทะเยอทะยานคืออยากให้ฝรั่งอ่ะเขาหันมา respect คนไทยบ้างผมเจอเขาสัมภาษณ์เขาพูดว่าเราอยากเป็นตำนานโอ้คำแค่นั้นน่ะแม่งซื้อใจผมเลยผมรู้สึกก็แบบเฮ้ยแม่งกล้าพูดว่าแบบเราจะประสบความสำเร็จเราจะเป็นตำนานเราจะไปต่างประเทศโอเคแบบไปได้จริงหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ว่าแค่คำพูดที่กล้าพูดออกมาแบบผมแพ้คนแบบนี้ก็เลยคิดว่าเราจะหาอะไรที่มันมาทำแล้วให้มันว้าวอะไรเงี้ยแล้วพอดีแกทำเวทเพลทภาพถ่ายเนี่ยมันก็คือเหมือนกับบันทึกประวัติศาสตร์เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสล็อตเนี่ยไม่ใช่คนที่เกิดในยุคนี้จริงๆแล้วเป็นนักเดินทางข้ามเวลาคืออยู่มาแล้วทุกยุคเราไปเห็นมาแล้วในอดีตเราพูดถึงปัจจุบันเราพูดถึงอนาคตก็อยากให้สล็อตแมชชีนเป็นวงเหมือนแบบ timeless มันเจ๋งตรงที่ว่าณพศนี้เรากลับไปหาวันนั้นเพื่อให้สิ่งที่เรากำลังเลือกจะเอามาใช้เนี่ยมันมาเติมเต็มในเรื่องของอัลบั้มนี้ที่มันจะพาเพลงเราไปในอีกมิติกระจกมันทำให้เราเดินทางไปอีกโลกหนึ่งจริงๆองค์ประกอบในภาพนี้ก็คือนอกจากศิลปิน3คนก็คือวงใช่ไหมครับก็จะมีพวกพร็อพที่เรานำมาจัดวางองค์ประกอบการจัดวางตรงนี้ก็จะได้สไตลิสต์ที่คุ้นเคยกันก็ชื่อน้องไอซ์เนี่ยแล้วก็อาร์ตไดก็คือเป็นออสส่วนใหญ่กับสล็อตแมชชีนจะพูดถึงแบบล้ำยุคล้ำอนาคตไปข้างหน้าเสมอเพลงนี้ยังวนอยู่เพลงที่เธอฟังเพลงนี้ยังวนอยู่เพลงที่เราเคยรักกันตอนนั้นแต่ครั้งเนี้ยเรากลับมองกลับกันครั้งนี้ดีไซน์ครั้งนี้ดูเป็น timeless มันบ่งบอกไม่ได้ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนอนาคตหรือว่าเป็นอดีตต่างๆแต่แน่นอนเลยความเป็น direction ของวงต้องมีความแบบว่าโหล้ำมาก fashionable มากเราต้องการรูปหนึ่งจากฟิล์มกระจกโบราณเนี่ยฮะทีนี้ปราบก็เลยไปศึกษารูปถ่ายโบราณว่าสีเวลามันอยู่รวมกันแล้วจังหวะของสีน้ำหนักของสีบรรยากาศของสีเนี่ยมันจะถูกพูดผ่านเท็กเจอร์แบบไหนบ้างการใช้สีทองต้องเป็นทองเฉดนี้เท่านั้นเขาใช้ผ้าที่เป็นผ้าม่านเวลเวทจากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปหมดในอดีต
แต่เวลาเราต้องทำงานให้มันกลายเป็น timeless แต่มีความ futuristic อยู่ในความ timeless ทุกอย่างมันจะต้องถูกถอดแล้วเอามาทวิตใหม่เอามารวมเคี่ยวใหม่แล้วให้กลายเป็นเรื่องเดียวกันในแง่ styling ทุกอย่างให้ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็คิดทุกอย่างทีนี้เราจะทำยังไงกับทั้งหมดให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า new concept ที่เรากำลังทำกันอยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องถูกดีไซน์ก่อนแล้วก็ทำมาเป็นภาพถ่ายอันนี้ครับแค่รูปเดียวเราเตรียมตัวกันเป็นเดือนเนอะไม่ว่าทุกฝ่ายทุกทีมงานทุกแผนกในการทำงานคือทุกคนตั้งใจจะทำตรงนี้ออกมาให้ดีที่สุดตอนที่เธอพร่ำบอกเธอให้สัญญาแม้ว่านานเท่าไรรักกันจนว่านานมากๆสำหรับคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแบบยิ่งเราสนใจมากๆมันก็จะยิ่งเวลาไปยิ่งเดินช้าลงเนี่ยคือสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นณเวลานั้นมันไม่ง่ายนะผมเนี่ยเป็นคนแรกเทคแรกที่แม่งหลุด หน้าสั่นอยู่คนเดียวซึ่งมันแบบนิดเดียวอ่ะนิดเดียวจริงมันคือนิ่งกึกขยับแม้แต่นิดเดียวไม่ได้นั่งแบบ5วิ10วิ20วิเพราะ ISO มันต่ำมากมันอาจจะ-1 -3 -7 -17มันก็ทำให้ต้องแบบถ่าย40วิ16วิ1นาทีเวลาพระต้องนั่งนิ่งๆเนี่ยเขาไม่รู้ทำอะไรหรอกเขาก็ต้องนั่งสมาธิหรือเขาก็ต้องจ้องกล้องการจ้องกล้องตรงนั้นแหละคนก็เรียกกันว่ากสิณเพราะว่ามันก็คือการถ่ายพลังจิตเพ่งเข้าไปในกล้องมีของเท่าไหร่ใส่เข้าไปในกล้องให้จิตวิญญาณหรือว่าให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มันไปอยู่ในฟิล์มแผ่นนั้นเราชอบที่จะแบบว่าเหมือนเอาจิตวิญญาณของเราแบบแบ่งไปแบ่งฟอร์สของเราไปบันทึกไปบรรจุอยู่ในภาพชุดเนี้ยเฮียโคตรดีเลยแล้วก็จบได้ในอันเดียวอ่ะคือบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่เราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนมันผ่านน้ำยาขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆขึ้นหน้าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราได้อะไรกลับมาเรารู้สึกแบบนี่มันไปไกลมากๆเลยนะในหนึ่งชีวิตเราไม่คิดว่าเราจะแบบได้สิ่งนี้มาในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้ตกใจจริงเหมือนที่ผมบอกเลยว่าภาพแบบนี้มันไม่มีทางที่จะเห็นได้ในการถ่ายกล้องปกติทำให้เห็นตัวเองในอีกคาแรคเตอร์หนึ่งผมพุ่งตรงเห็นเฟิร์สผมนึกถึงว่าตอนคุณปู่เฟิร์สหนุ่มๆน่าจะหน้าตาประมาณแบบนี้มันมาหมดเลยโคตรเง่าสักหลาดผมอะ แบบหมายถึงว่า DNA ที่ถูกถ่ายทอดในบรรพบุรุษของเรามากว่าจะมาถึงเราอะไรเงี้ยมันอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะมันดูเป็นแบบนี่คือเราเหรออะไรเงี้ยแบบดูแล้วมันแบบ timeless จริงๆนะนึกถึงแม่ รู้สึกหน้าเป็นเหมือนแม่มาก คือเราอายุเท่านี้แต่ย้อนไปเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีบุคลิกรูปร่างหน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดอีก100 ปีแบบแล้วมันไม่มีคนรู้จักอะไรเลยเหมือนอารมณ์แบบว่าในหนังแบบขุดดินมาแล้วเจออีเวสเพจเนี่ยสลัดแมชชีน3 คนเนี่ยมันก็สามารถคิดไปได้อะว่าแบบว่าพวกนี้มันคนยุคไหนวะอะไรเงี้ยแบบชอบการทำงานแบบเนี้ยชอบการทำงานที่ใส่เต็มข้อรอดได้ไม่ใช่ไงคือในตัวงานอ่ะไม่ปาณีใครเลยนะมันเหมือนไม่มีใครห้ามใครจริงๆสุดมากสุดทางแต่ละคนเลยเรารู้สึกว่างานนี้มันต้องออกมาดีมากแน่ๆเลยดีไซเนอร์ก็กดสุดสไตลิสต์ก็กดสุดตากล้องก็กดสุดศิลปินก็กดสุดค่ายก็กดสุดอาร์ตไดก็กดสุดผมว่าสล็อตอ่ะได้ทำการชั่งแม่งกับอัลบั้มนี้คือการที่แบบกูไม่สนใครแล้วนี่คือสิ่งที่กูศรัทธา
สิ่งที่เราใส่ใจและสิ่งที่เราคิดทั้งหมดอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกอบทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์เราเลยรู้สึกว่าเราภูมิใจกับงานชิ้นนี้ครับ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่สูงมากๆในชีวิตการทำงานเป็นนักดนตรีอะมันอยู่ในจุดที่แบบมันพาเรามาได้ไกลเสียงดนตรีมันพาเราไปได้ไกลจริงๆ อันนี้มันเหนือจากกรอบเกณฑ์ใดๆไปแล้วแล้วมันมีความกล้าหาญชาญชัยอยู่ในนั้นด้วย ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันมันต้องซัพพอร์ตคนไทยครับ คุณไปเสียตังค์กับเรื่องอื่นและสาระตั้งเยอะครับ ช่วยกันอุดหนุนคนไทยหน่อยครับ ผมรู้สึกดีใจที่งานเนี้ยมันทำให้ทุกคนมีโอกาสที่จะเหมือนงานในอุดมคติของตัวเอง ที่แบบอยากจะสร้างงานมาสเตอร์พีซในพาร์ทของตัวเองให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ย หลังจากนี้พวกมึงไม่มีวันได้รูปที่สวยขนาดนี้ในอัลบั้มต่อไปจากคนอื่นแน่นอนเป็นก็อดโหมดเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้แต่รู้ทั้งหมดอะไรเงี้ย เป็นอัลบั้มที่มีเรนจ์ของดนตรีกว้างมากน้ำหนักเพลงที่มันเบาจนถึงเพลงที่มันหนักมากๆ คือด้วยความที่เป็นคนละแนวเพลงนี่แหละมันเลยทำให้อัลบั้มนี้มันกลมกล่อม ฟังเพลงเอามูดนำเอาความรู้สึกนำมันควรจะออกมาเป็นแบบนี้ ไปโลกอนาคตกันไปสร้างโลกอนาคตในฝันของพวกเรากัน